ราะความสามารถเพราะความรู้น่ะนะทุกเพราะความรู้เหนื่อยเพราะความรู้ลำบางทีมีความรู้เยอะเป็นทุกอย่างมันก็ทำทุกอย่างก็เลยต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นบางคนเขาไม่ใช่ว่าไม่รู้นะแต่เขาทำเป็นไม่รู้อย่างเงี้ยเพื่อปัดภาระอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปทำอย่างงี้นะเรามองดูบางทีเราก็ทำเป็นไม่รู้บ้างก็ได้นะบางทีนะเราจะได้สบายบ้างอย่างนี้นะแต่มันก็อย่างว่านั่นแหละนะคนเราไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ในฐานะนะแล้วความรู้สึกตัวแบบฐานะแล้วก็ความรับผิดชอบมันนะความรับผิดชอบบางคนความรับผิดชอบต่างกันความรู้สึกนึกคิดต่างกันจนถ้ามีความรับผิดชอบเยอะก็ยิ่งต้องเหนื่อยเยอะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะอย่างนี้นะความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าเป็นรับผิดชอบอะไรเลยก็คือรับผิดชอบเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์แล้วก็ทำไปเลยรับผิดชอบที่ประโยชน์เกื้อกูลกันก็ทำไปไม่ต้องให้ใครบอกหรอกอย่างนี้รับผิดชอบยอมเหนื่อยทำเพื่อตัวเองอยู่เพียงสิ้นลมคำพระอาจารย์ทำเพื่อผู้อื่นอยู่ตามที่รันฟังทีไรของขึ้นของขึ้นเหนื่อยเหนื่อยเลยทำงานไปด้วยคุยกันเล่นไปด้วยกับหมู่นะโอ้ได้ยินคำนี้ทีไรของขึ้นหยุดไม่ได้เราก็เลยเหนื่อยไม่มีเวลาพักเลยเราอยู่ตามนิรันดร์อยู่ตามนิรันดร์ได้ยินคำนี้ทีไรของขึ้นแล้วเพื่อนเขาก็ชอบแซวกันนะเวลาทำงานถ้าใครเหนื่อยก็พูดคำนี้แหละทำเพื่อตัวเองอยู่เพียงสิ้นลมทำเพื่อผู้อื่นอยู่ตามนิรันดร์พอพูดของขึ้นปลุกระดมปลุกระดมบางทีมันก็เป็นคำพูดที่เป็นกำลังใจนะคำพูดของครูบาอาจารย์เพราะมันสะท้อนให้เห็นความเสียสละเราเป็นมือเป็นเท้าแทนท่านช่วยเหลือท่านเพียงเท่านี้เราก็ว่าเหนื่อยแล้วท่านที่ทำประโยชน์ยิ่งกว่าเราท่านก็ต้องเหนื่อยมากกว่าเราแต่ท่านไม่เคยบ่นอย่างนี้นะเฮ้ยเราแค่นี้เราจะบ่นนะแต่พอได้ยินคำของครูบาอาจารย์พวกมันขึ้นนะของขึ้นหยุดไม่ได้หลายครั้งนะอย่างครูบานี่หลายครั้งเหมือนกันเวลาที่เราเหนื่อยนะเมื่อก่อนช่วงที่เวลาที่เราช่วงที่แบบขับเคี่ยวตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ที่เราเปิดรับคนเข้ามาปฏิบัติธรรมอะไรอบรมครูบาก็เหนื่อยนะบางครั้งเราก็ท้อเหมือนกันนะแต่ทุกครั้งที่ท้อเรามองดูครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเฮ้ท่านก็ขวนขวายในการสอนในการอบรมไม่เห็นท่านบ่นเลยแม้แต่บางวันท่านป่วยไม่สบายอย่างเงี้ยท่านก็ยังคือบางวันท่านป่วยนะถึงอาการท่านจะรุนแรงแต่ท่านเวลามาหาเราเนี่ยท่านก็ทำเป็นปกติคือไม่ให้ห่วงนะไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาต้องห่วงแต่พอกลับห้องก็ไข้หนาวอย่างเงี้ยแล้วก็ท่านเสียสละทำได้อบรมเพื่อกูลแล้วเราทำแค่นี้เราก็ว่าเราทำยิ่งทำมากแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจฮึดขึ้นมาสู้ต่อเห็นประโยชน์ฟังครูบาอาจารย์คำพูดครูบาอาจารย์ทีไรของขึ้นว่าจะนั่งอยู่กับที่จะนอนอยู่กับที่นอนไม่ได้แต่ละวันเพราะมันมาแล้วเด้อย่างเราสร้างเหตุมาในฐานะที่ว่าต้องเป็นที่พึ่งให้กับหมู่คณะอย่างเงี้ยให้กับผู้คนอย่างเงี้ยเรามาครูบาอาจารย์พาทำมาแล้วก็เดินตามอย่างนี้นะท่านทำให้เห็นแล้วก็ทำตาม
ท่านทำให้เป็นแบบอย่างแล้วก็เดินตามไปแล้วก็ต้องทำท้อไม่ได้ เหนื่อยก็ทำแล้วเหมือนคำครูบาอาจารย์ว่าขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำ ประโยชน์ใช่ไหมประโยชน์ พอใจก็ทำไม่พอใจก็ทำ เพื่อประโยชน์เป็นที่ตั้ง ประโยชน์นั่นแหละคือธรรมเป็นธรรมการเกื้อกูลกันให้เกิดประโยชน์ก็เป็นการเกื้อกูลกันในให้เป็นธรรมมานะให้เป็นธรรม อย่างเราทำอยู่ทุกวันนี้แหละเหนื่อยก็ทนเอาอดทนเอาไหมคิดตั้นนี่ไลฟ์หรือยังนนท์ไลฟ์แล้วล่ะอ้าวไม่แอคชั่นเลยไม่สัญญาณเลย เมื่อกี้จะถามเรื่องอะไรล่ะคิดตั้นลูกกตัญญูเป็นยังไงทำไมไม่ถามว่าลูกหน้ามึนเป็นยังไงจะตอบได้อยู่ ก็อย่างที่พูดเนี่ยเกิดมาลูกที่มีความกตัญญูไหมตั้งใจเรียนก่อนอันดับแรกนะในวัยเรียนอยู่ตั้งใจเรียนเถอะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนลูกที่มีความกตัญญูคืออันดับแรกเลยก็คือไม่ทำให้บิดามารดาต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนลำบากใจกับเราคือไม่ดื้อนั่นเองไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเป็นทุกข์ต้องลำบากใจกับเราเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นไหมกตัญญูนั่นแหละลูกกตัญญูเชื่อเหลือเชื่อฟังเนี่ยไม่ดื้อแล้วก็เราว่ากตัญญูกตเวทิตาก็รู้จักแทนคุณของผู้มีพระคุณนะในวัยอย่างคิดตั้นเนี่ยในวัยเรียนเราจะแทนคุณของผู้มีพระคุณแทนคุณของบิดามารดาได้ยังไงก็คือนั่นแหละการที่ว่าเป็นเด็กดีไม่เกเรนั่นคือการตอบแทนคุณนะการแทนคุณบิดามารดาไม่เกเรไม่ดื้อตั้งใจเรียนพ่อแม่ส่งให้ไปเรียนก็ตั้งใจเรียนแทนคุณครูบาอาจารย์ครูสอนก็ตั้งใจเรียนไม่ดื้อครูสอนยังไงก็ให้สนใจในการศึกษาการเรียนเห็นไหมให้ประสบความสำเร็จให้สอบให้ผ่าน ก็นั่นแหละการตอบแทนคุณเพราะว่าพ่อแม่ส่งลูกไปเรียนเนี่ยเพื่อให้ลูกได้มีวิชาเห็นไหมมีวิชามีความรู้ติดตัวเพื่อวิชามีความรู้เพื่อเลี้ยงดูตัวเองให้ได้นั่นคุณครูสอนก็เพราะให้มีวิชามีความรู้ติดตัวนะวิชาในการเลี้ยงชีพนะตั้งใจเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีนะครับตันอยู่เบื้องต้นแล้วเจอเนี่ยเอาลึกๆเลยอะว่าอยากให้ขยายละเอียด อะไรนะประโยชน์ประโยชน์ของอะไรเหมือนเราทำเนี่ยทำเพื่อประโยชน์อะไรเนี่ยอยากให้เจาะลึกอีกนิดนึงถ้าประโยชน์เพราะว่าคำว่าประโยชน์เนี่ยมันก็มีทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ตนประโยชน์ท่านใช่ว่าคำว่าประโยชน์นี่นะการที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันหนึ่งประโยชน์ของเราก็คือการได้จาคะการได้สละการได้บำเพ็ญกุศลนั่นแหละส่วนคือกรรมดีการได้ทำกรรมดีประโยชน์ของเราเนี่ยทีนี้เพราะว่าประโยชน์ท่านเนี่ยคือการอย่างที่เราคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมไปด้วยนั่นคือคำว่าประโยชน์เนี่ยเบื้องต้นในคำสอนในหลักของพระเจ้าท่านให้ฝึกให้สร้างประโยชน์ตนก่อนเป็นอันดับแรกนะประโยชน์ตนเห็นไหมคำว่าประโยชน์ตนคือเมื่อเรามีความเสียสละ
สียสละมันก็เป็นการจะรักษาเป็นการทำลายความยึดมั่นถือมั่นภายในใจเรานี่คือประโยชน์เราที่เราเป็นที่ตั้งประโยชน์ที่ภายในของเราเป็นการชำระการขัดเกลาจิตใจนี่คือประโยชน์การเสียสละนะส่วนสิ่งที่เราทำภายนอกการงานอะไรเป็นประโยชน์ภายนอกประโยชน์ต่อผู้อื่นนี่แหละเห็นไหมคือมันไปควบคู่กันขณะที่เราทำอะไรก็ตามเราจะได้ทั้งสองอย่างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเห็นไหมว่าเจ้าว่าท่านทั้งหลายพึงทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมประโยชน์ตนประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเราทำประโยชน์ตนได้แล้วคือการเสียสละออกไปนี่คือประโยชน์ที่เราได้รับแล้วเสียสละออกไปการทานการนี่คือประโยชน์เราส่วนวัตถุทานนั้นก็เป็นประโยชน์ที่สำหรับผู้อื่นที่รับจากเราไปนี่นะนั่นแหละก็ว่าประโยชน์เราทำอะไรอยู่ก็ตามอย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยเราได้ประโยชน์สองอย่างนะทั้งภายนอกและภายในด้วยการเสียสละการจาคะการนั่นแหละสละออกไปทำให้ผู้อื่นก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำออกไปเห็นไหมมันเป็นกุศลเป็นกรรมดีเป็นบุญไปด้วยเมื่อเราทำอะไรแล้วมันมีประโยชน์เกื้อกูลผู้อื่นเนี่ยมันก็มีความภูมิใจในสิ่งที่ทำมันก็เป็นฐานของใจเหมือนกันฐานของใจคือเมื่อมีความภูมิใจเกิดขึ้นบุญก็เกิดขึ้นตรงนั้นมีความภูมิใจใจย่อมมีปิติหล่อเลี้ยงปิติมันมีปิติเห็นไหมปิติก็เกิดเป็นปัสสัทธิความสงบเย็นใจเห็นไหมเมื่อเราทำแล้วเห็นประโยชน์มีปิติมีความอิ่มใจใจก็สงบร่มเย็นเป็นปัสสัทธินั่นแหละทำประโยชน์นะมีคำถามจากในไลฟ์สดครับอยากถามครูปณิก่อนจะสิ้นลมหายใจจะวางจิตไว้ตรงไหนเจ้าคะปล่อยให้หมดคือปล่อยวางทั้งหมดไม่ยึดแม้แต่ลมหายใจก็ต้องปล่อยคือต้องปล่อยให้หมดเลยไม่งั้นมันถ้าคือเบื้องต้นน่ะก่อนจะสิ้นเราต้องวางจิตมาอยู่กับลมก่อนแต่ถ้ามันถึงวิสุทธิ์จริงๆเราต้องวางลมก็ต้องวางเหมือนกันลมหายใจก็ต้องวางก็ปล่อยให้ธาตุคืนสู่ธรรมชาตินะถ้าแบบวินาทีแบบจะขาดใจจริงๆนะมันถึงจะหลุดออกไป เพราะว่าเราจะยกตัวอย่างเนาะอันนี้ประสบการณ์ของครูบาในปีเท่าไหร่นะ56แล้วแบบช่วงโควิดระบาดเนี่ยเราเนี่ยพอดีเราไปกิจนิมนต์ที่ศพปราบนะไปงานแล้วไปเป็นวันนั้นเป็นงานที่ว่าไปสวดถอนอุโบสถอะไรเนี่ยแล้วพระรวมกันเยอะติดโควิดกลับมาแบบ กลับมาที่วัดท่ำแจ้งแล้วนี่แหละทีนี้พอเรามาช่วงนั้นวัดมันยังไม่มีความเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรไม่มีไฟไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรเราก็มาอยู่กุฏิที่นี่ช่วงหัวค่ำมันก็ปกตินะมันไม่มีอาการแต่พอเวลา5 ทุ่มได้อาการมันขึ้นการไข้ปวดทั้งตัวเลยเราแบบคือตอนที่มันเป็นน่ะเรารับรู้ถึงทุกขเวทนาทางกายนี่อย่างหนักมากเพราะเราไม่เคยเป็นครั้งแรกที่เราปวดไปทั้งตัวเลยกระดูกทีนี้มันดึก5 ทุ่มแล้วไม่รู้จะไปยังไงเราไปหาหมอก็ไม่รู้เราก็เลยแบบยอมเลยอ้าวถ้ามันจะตายก็ตายเราแบบเราทิ้งทุกอย่างเลยนะแบบทิ้งตัวแบบถ้าอยู่กับวินาทีนั้นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเพราะว่าคือเบื้องต้นน่ะเวทนามันแผ่ซ่านทั้งตัวเลยอาการปวดอาการโควิดเนี่ยปวดทั้งตัวเราก็ทิ้งตัวลงกับที่นอนเลย
ปุ๊บแล้วก็หายใจยาวเอาความรู้ทั้งหมดมาอยู่กับลมหายใจ มันก็วางจากเวทนาทางกายใช่ไหมล่ะแต่มันรับรู้แต่มันจะไม่บีบคั้นมันจะไม่ทุกข์ใจ เพราะว่าเราวางจิตไว้กับลมเราไม่เอาไปเกาะกับเวทนา แต่เรารับรู้ถึงเวทนาที่บีบคั้นอย่างแรงกล้า แต่มันไม่ทุกข์กับเวทนาตอนนั้น เพราะมันวาง พอเราวางปุ๊บเราก็ไม่อยู่กับลม อยู่กับลมหายใจ นึกออกไหมเวลาคนมันจะตายน่ะหายใจปลานะ ที่เขาว่าหายใจเงือกสุดท้ายอะไรนะหายใจยาวเราหายใจอย่างนั้นเลยนะพอหายใจยาวปุ๊บเราสังเกตเห็นทุกลมหายใจเราความรู้มันย่นเข้ามาปุ๊บดับปุ๊บเข้ามา คือมันวางจากเวทนาวางจากกายเป็นขั้นเป็นขั้นน่ะมันหลุดมาทีละขั้นทีละขั้นย่นเข้ามาปุ๊บหายใจเข้ามันก็ปุ๊บเข้ามาเรื่อยๆหายใจออกมันก็ปุ๊บทีนี้พอมันปุ๊บเข้ามาเนี่ยมันวางเวทนา วางกายออกวางกายหยาบนะมันจะรวมความรู้มาอยู่กับลมหายใจ พอสุดท้ายมาเหลือรู้แค่ลมหายใจ พอรู้ลมหายใจปุ๊บเราก็วางลมพอวางแค่นั้นแหละปุ๊บความรู้ดับปุ๊บไปเลยพอดับปุ๊บไปไม่รู้เลยว่าไปไหนหายไปเลย ปุ๊บความรู้ดับปุ๊บไปเลย พอปุ๊บหายไปประมาณ3-4 ชั่วโมงได้ตอนนั้นที่มันไปนะความรู้เนี่ยดับไปเลย ถ้ามันคงถ้ามันเราไม่รู้ว่ามันเป็นฌานขั้นไหนเพราะว่าถ้ามันความรู้มันเราไม่รู้อะว่ามันไปอยู่ไหนคือมันวางไปหมดเลยความรู้มันหายไปเลยรู้แค่ว่ามันดับพึบไปทีเดียวเหมือนเราปิดสวิตช์หลอดไฟแล้วแสงสว่างมันดับพึบไปเลยอย่างนี้นะพึบความรู้สึกนั้นหายไปเลยพอหายไป3-4 ชั่วโมงมันรู้สึกตัวกลับคืนมาพอรู้สึกตัวขึ้นมาเราสังเกตที่นอนในเปียกหมดเลยเหงื่อออกท่วมตัวเลยทีนี้อาการมันหายเวทนานี่หายอาการไข้ที่มันบีบคั้นหนักๆหายไปเลยว่านี่เราก็แปลกเหมือนกันนะจังหวะที่มันวางนั้นหายไปจากโลกเลย ทั้งที่เมื่อกี้กำลังจะตายอยู่แล้วดิ้นทุรนทุรายเมื่อกี้นะนี่แหละการวางคือปล่อยวางทุกอย่างทิ้งหมดเลยแม้แต่ลมหายใจเงือกสุดท้ายเนี่ยคือปล่อยเลยไม่งั้นเราก็จะทุกข์อยู่กับลมเหมือนกันคือมันจะยื้อกันแล้วมันจะบีบคั้นอย่างหนักมากถ้าจังหวะนั้นนะต้องเรียนรู้ในการปล่อยคือวางกายให้หมดเลยลมแม้แต่ลมหายใจเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เพราะมันเป็นธาตุธรรมชาติเราต้องคืนสู่ธรรมชาติถ้ามันจะตายจริงๆนะต้องคืนสู่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟเนี่ยต้องคืนสู่ธรรมชาติเลยต้องวางเนี่ยแต่จะไปทำอย่างนั้นได้คือมันต้องใจมันต้องอาจหาญแล้วต้องกล้าที่จะเผชิญกับความตายแล้วคือคลายคือมันต้องพิจารณาจนเห็นแบบคลายจากการยึดมั่นถือมั่นแล้วเห็นความจริงในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เห็นความจริงในสิ่งที่เราไม่สามารถบังคับบัญชาการได้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนี่ยเราก็แค่ยอมรับแค่นั้นเองเดี๋ยววางพอยอมรับแค่นั้นแหละมันปล่อยวางทุกอย่างเลยแม้แต่ลมหายใจเนี่ยปล่อยวางหมดเลยเห็นไหมเวลาเราเห็นคนผู้เฒ่าผู้แก่ไหมเวลาคนจะตายอย่างเงี้ยใกล้จะตายเขาบอกยอมรับนะปล่อยวางนะเนี่ย เขาจะบอกกันอย่างนั้นคือยอมรับลมเงือกยอมรับปล่อยวางคือบอกให้ปล่อยวางไปเลยมันเป็นอย่างนั้นนะคือวางมันถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเพราะขณะที่เรามาอยู่กับลมได้เนี่ยก่อนวินาทีสุดท้ายจิตสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมคือถ้าเรามาอยู่กับลมได้จิตมันไม่สอดสายไปในอดีตไม่ไปอนาคตละมันก็ไม่มีภพที่ไปจุดละไปจุติละเห็นไหมอยู่กับลมพอสุดท้ายก็วางเหมือนกันก็ไปอย่างนั้นมาอยู่กับปัจจุบันนั่นเองบันแล้วก็สุดท้ายก็ต้องวางปัจจุบันนั้นด้วยวางกายที่อาศัยคือลมนั้นด้วยมันจะไม่บีบคั้นถ้าเราไม่ยอมวางมันไม่เรียนรู้ยอมวางมันก็จะเป็นกังวลหนึ่งนะเห็นไหม เฮ้ยลมจะหายกังวลเหมือนเรานั่งสมาธิเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมคนที่กลัวตายเนี่ยเวลาจิตละเอียดเนี่ยลมละเอียดเนี่ยมันจะตกใจมันก็จะเข้าสมาธิขั้นลึกขั้นละเอียดนี้ไม่ได้เข้าฌานขั้นลึกเนี่ย
จะไม่ได้ เพราะว่าอย่างการฝึกสมาธิเนี่ย พอเรานั่งไปเมื่อมันรู้ลมละเอียดแล้วเนี่ยสุดแล้วก็ลมก็จะเบาลมจะหายเนี่ยเวลาจังหวะลมจะหายเนี่ยคนจะตกใจก็จิตก็เลยรวมไม่เข้าสู่ฐานเห็นไหมเพราะยังห่วงลมอยู่ตอนนั้นคือยังไม่กล้าที่จะเรียนรู้กับความจริงเห็นไหมคือกลัวตายนั่นแหละแต่ถ้าเรายอมกล้าที่จะเรียนรู้คือปล่อยเข้าไปเนี่ยเห็นไหมลมหายก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยนะอันนั้นมันจะชำนาญในการวางชำนาญใจจะอาจหารจะไม่กลัวเวลาเหตุการณ์จริงเผชิญเหตุการณ์จริงจะไม่กลัวแบบนั้นบางคนลมหายปุ๊บขึ้นมากลัวตายก็เลยไม่ถึงสักทีความละเอียดนะเห็นไหมเวทนาหายกายหายเนี่ยเห็นไหมเวทนาหายกายหายเมื่อกายหายเนี่ยในสมาธิในฌานขั้นหนึ่งนะเวทนาหายกายหายเนี่ยลมก็จะหายไปด้วยเด้ถ้าลมละเอียดเนี่ยลมละเอียดกายละเอียดก็เป็นสมาธิขั้นหนึ่งที่คนเข้าไม่ถึงความละเอียดก็เพราะกลัวถ้าในสภาวะของจิตที่เป็นสมาธิในฌานนี่นะที่คนเข้าไม่ถึงเพราะกลัวตาย รู้สึกร้อนนะวันนี้ตายไปกับลมใช่คือรู้ลมถึงจะยึดมั่นถือมั่นขนาดไหนก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้ ถ้ามันจะตายจริงๆนะเราต้องเรียนรู้ในยอมรับกับความจริงตาปื้อๆนั่นนี่แสงส่องมีคำถามเข้ามาอีกไหมเป็นไงเสียงโอเคไหม ไม่โอเคเท่าไหร่ครับภาพเสียงกระตุกครับเขาบอก ก็ทำไมไม่บอก กระตุกจริงๆครับ ฮะ เดี๋ยวครูบาขัดไปขัดครูบา เราได้หรือยังเนี่ยแก้ไขให้มันได้ รอดูเลย แต่นินไหวหรือเปล่าเป็นเพราะแผ่นดินไหวไหมสัญญาณขาดหายช่วงนี้พัดลมปิดพัดลมเป็นเพราะพัดลมตัวเนี้ยที่มันเป่าล็อกให้ไปทางนู้นล็อกให้ไปทางพัดลมมันพัดสายพัดอุปกรณ์มันโยกเหมือนครั้งก่อนที่ไลท์ข้างล่างไหมเวลาลมพัดสัญญาณมันจะขาดเพราะสายมันโยกอุปกรณ์มันโยกได้ไหม ยังครับ มีปัญหาเขาไม่บอกได้เลยเห็นเลยหลอกแหลกอยู่ก็ปล่อยเขาเว้าไปด้วย แต่ใน YouTube ปกติครับเป็นแค่ใน Facebook ครับ เวลาเราพูดอะไรมีสาระนี่มันจะมีปัญหาทุกครั้งแต่ก็มารไม่มีบารมีไม่เกิด อ่ะมีคำถามไหมเพิ่มเติมไหม มีคำถามครับ อ่านดัง สอบถามครูบาค่ะจากที่ฟังไลฟ์สดของพระอาจารย์ตะวันนะคะ ก็จะได้ยินมาเยอะว่าพอปฏิบัติดูลมไปมากๆแล้วจะนอนไม่ค่อยหลับกัน แต่โยมกับเพื่อนนะกับนอนหลับสบายเนี่ย ผิดแปลกอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ ๆน่ารักสบายทำไมไม่ถามพระอาจารย์ตะวันเนาะ ฟังพระอาจารย์ตะวันแล้วมาถามเราเนี่ย คือถ้าสติมีกำลังเนี่ย ถ้าเราดูลมมากๆจนสติมีกำลัง มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือไม่กินก็ได้ไม่นอนก็ได้ เราเนี่ยเกือบแทบเป็นบ้าเกือบวิ่งลงเขา นะ
ที่เราหลับสบายบางทีอาจเป็นเพราะร่างกายมันล้า บางทีเราทำงานเราต้องดูนะว่าเมื่อเราทำงานแล้วร่างกายมันล้า อันนี้ก็หลับเหมือนกันหลับ ที่สำคัญก็คือให้นั่นแหละให้เราเฝ้าดูกายกับใจนะคือปรับให้มันเป็นสมดุลกัน สมดุลกันนั่นแหละก็ทำไปเรื่อยไม่แปลกหรอก หลับง่าย แต่ถ้าเรารู้มันว่าให้เราดูว่าสติเราอ่ะมันมีกำลังหรือเปล่านั่นเองคือถ้าเราดูลมได้แบบความเพียรมันกล้าเนี่ยสติมันมีกำลังเนี่ยมันจะไม่หลับนะ คือไม่ใช่ว่ามันไม่หลับไม่นอนนะคือแบบมันตื่นข้างในอ่ะมันตื่นข้างในแต่กายมันพักร่างกายมันพัก คือไม่ใช่ว่าไม่นอนเลยนะ ไม่นอนถ้าประเภทที่ไม่นอนเลยหลอน เราเคยเป็น ถ้ามันเป็นลักษณะแบบว่าตื่นอยู่ข้างในแต่กายหลับอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือกายมันล้าส่วนร่างกายมันต้องพัก มันก็เป็นเรื่องของกายที่ต้องพักนะแต่ถ้าสติมีกำลังดูลมสติความรู้มันจะเด่นอยู่สังเกตดูความรู้ที่มันรู้เด่นนะถ้ามันมีความรู้เด่นอยู่ แล้วก็ร่างกายก็นอนพักเนี่ยเป็นเวลาอะไรเนี่ย อันนี้มันแสดงว่ามันบริหารปรับบาลานซ์ให้มันสมพอดีกัน อันนี้ไม่ผิดอะไร แต่ถ้ามันไม่กินไม่นอนเลยนี่มันเริ่มจะหลอนแล้ว จริงๆคือถ้ามันไม่นอนเลยเนี่ยเพราะเราอย่าลืมนะร่างกายมันต้องการพักครูบาเนี่ยเคยเป็นคือทำแบบไม่กินไม่นอนเลย คือมันช่วงที่มันเกิดใหม่ๆอ่ะเมื่อเราฝึกความเพียรแล้วสติมีกำลังใหม่ๆจิตมีกำลังมันจะไม่หิวไม่กินไม่นอนเลย มันจะยินดีแต่การทำความเพียรอย่างเดียวนั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนาอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวกลางคืนก็ไม่นอน พอมันนานวันเข้ามันเริ่มหลอน ร่างกายไม่ได้พัก ระบบประสาทเริ่มเสีย เราดิมองเห็นพระพุทธรูปฟ้อนลำเรา รู้เลยว่าเราไปแล้ว กลัวด้วยนะ โอ้นี่เราทำความเพียรแบบไม่ได้พักเลยแล้วมันเริ่มหลอน มันไม่ได้พัก เราก็ต้องมาบริหารให้มันพอดีกัน กายกับใจให้มันพอดีกันไม่แปลกหรอกถ้าเราไม่นอนหลับแบบเกียจค้านเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ตื่นขึ้นมาก็ทำตื่นขึ้นมาก็ทำตื่นขึ้นมานอนหลับนอนพักผ่อนเติมกำลังรู้สึกตัวขึ้นมาก็ทำดูลมให้มันต่อเนื่องรู้สึกตัว ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราหลับเนี่ย ความรู้สึกตัวแรกเนี่ยสำคัญนะแค่เราตื่นมาจากที่นอนเนี่ย ถ้าแค่คือยังไม่ต้องลุกหรอกแค่เรารู้สึกตัวเนี่ย ในที่นอนเนี่ยให้เราอยู่กับตัวเองเลย ยังไม่ต้องลุกจากที่นอนแค่ขยับเพื่อรู้สึกตัวตื่นเนี่ย ให้เอาความรู้กลับมาอยู่กับลมให้ไวอย่างนั้น อย่าให้มันส่งออกไปตรงนี้มันจะเป็นการฝึกสติให้มีกำลังอย่างต่อเนื่อง ฝึกรู้แบบต่อเนื่องเลย จะรู้ความรู้จะเร็วกว่านี้บางทียังไม่ทันได้ลืมตาเลย รู้ตัวเองแล้วข้างในปุ๊บอย่างเงี้ย ถ้าคนฝึกอยู่กับตัวเองนะมันไม่ส่งออกนะไม่เป็นไรนอนพักตื่นขึ้นแล้วก็ทำใหม่ คนนอนหลับดีกับคนไม่ทุกข์แค่นั้นเด้อ มันไม่ทุกข์มันไม่มีอะไรบีบคั้นก็หลับง่ายได้บางที นั่งเฉยๆนั่งได้ไหมนั่งเฉยๆเล่นลูกปัดไม่ได้เลยเป็นผู้ชายนะกราบครูบาค่ะ เมื่อเราเริ่มเห็นเหตุแห่งทุกข์ใจมันจะกลัวทุกข์ระวังมากขึ้น ทีนี้พอมันเอะใจว่ามันพลาดทำผิดศีลหรือไม่โดยเฉพาะข้อ 4 จะมีอาการทางกายคือตัวร้อนๆใจสั่นๆแล้วจะหาให้ได้ว่าที่เราพูดผิดไป นี่คือมันระวังหรือระแวงค่ะ
มันก็เป็นตัวที่ว่าระวังอะไรนะคือว่าถ้ามันเกิดอย่างนี้ก็ว่ามันศีลคือมันมีฮิรินะมีฮิริโอตตัปปะนะความละอายเกรงกลัวต่อผลของบาปมันจะกลัวมากนะปุ๊บเนี่ยมันจะระวังเลยแล้วรู้สึกตัวศีลเนี่ยเพราะมันทุกข์แล้วมันรู้ว่ามันทำผิดศีลไงระวัง ให้เราไอความผิดให้เราถือเอาความผิดพลาดนั่นแหละเป็นประสบการณ์ให้เห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์ในการที่ผิดศีลข้อสี่อย่างเงี้ยอ๋อเราพูดแล้วข้อสี่กันเลยมุสาเนาะข้อสี่มุสาเราพูดโกหกเนี่ยมันก็เป็นทุกข์แหละเพราะมันระแวงมันมีทั้งระแวงด้วย คือมันระแวงอะไรรู้ไหมมันกลัวเขาจับได้ ข้างในนั่นนะมันเลยทุกข์มันเห็นทุกข์เหมือนแล้วมันพอมันเห็นปุ๊บเนี่ยมันก็มีฮิริโอตตัปปะนะมีความละอายเกรงกลัวต่อผลของมันไง ความพอแล้วทีนี้มันพอมันมีฮิริแล้วมันเห็นทุกข์แล้วครั้งต่อไปมันก็จะเป็นการระวังทีนี้นะเป็นการเฝ้าระวังมันจะไม่ทำซ้ำการรักษาเหตุแล้วเบื้องต้นคือเราจะรู้ว่าอะไรเป็นโทษคือมันต้องเป็นซะก่อนนั่นแหละถูกนะมันต้องไปเห็นซะก่อนเผลอเข้าไปเป็นเผลอพลาดพลั้งเผลอเข้าไปกระทำผิดซะก่อนแล้วก็ไปเห็นโทษทีนี้พอเห็นโทษปุ๊บเห็นโทษของการพูดผิดเห็นโทษของการระแวง ต่อไปมันถึงจะเป็นการระวัง คือพอมันระวังเป็นสติแล้วทีนี้เห็นไหมจะเป็นสติแล้วสติเฝ้าระวังนั่นแหละทีนี้มันจะรู้ทันถูกรู้ทันเพราะมันได้เรียนรู้จากประสบการณ์มาแล้วเราจะพูดประสบการณ์เราให้ฟังศีลเนี่ยคือเมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นนักเรียนช่วงจำไม่ได้ว่าช่วงป .5 ป .6 หรือโรงเรียนมัธยมนี่แหละไปหาใส่ปากเบ็ดกับเพื่อนตามทุ่งนาเนี่ยไปต่างหมู่บ้านนะเพื่อน4-5 คนแล้วเพื่อนเนี่ย เพื่อนมันเรียกว่าถ้าจะพูดมันก็ซนนะคนมือไวอย่างเงี้ยเราก็ไปปากเบ็ดแต่เพื่อนไปเอาไก่เขาที่ตามทุ่งนาไปขโมยไก่เขา เพื่อนไปขโมยไก่เขาพอขโมยไก่แล้วโอ้ได้ไก่แล้วก็รีบกลับบ้านเลยทีนี้พอกลับบ้านมาถึงบ้านอยู่คนละหมู่บ้านนะไกลกันเกือบ10 กิโลนะแต่มันขโมยไก่เข้ามาไงพอมา ได้ไก่มาไม่กล้ากลับเข้าบ้านหาที่ทำกินไม่มีเลยทีนี้ พอจะไปก็เลยชวนกันไปถ้าจะมาทำที่บ้านก็กลัวพ่อกับแม่รู้ว่าถามว่าไปเอาไก่มาจากไหนมันเนี่ยกลัวเขารู้ว่าขโมยมาเห็นไหมกลัวเขารู้ว่าขโมยมาก็เลยชวนกันไปที่ทุ่งนาของเพื่อนนี่แหละที่ไปด้วยกันเนี่ยเฮ้ยไปเถียงหน้าเฮ้าก็ได้วะ พอไปปุ๊บไปถอนขนต้มน้ำถอนขนอยู่กระท่อมเถียงนาเพื่อนน่ะทุ่งนาเพื่อนยังถอนขนพอถอนขนเสร็จปุ๊บเพื่อนมันก็บอกอีกเดี๋ยวตากูจะมาเราต้องย้ายกระท่อมเรา มันก็ไป มันกลัวโดนจับได้ พอย้ายไปอีกกระท่อมหนึ่ง ก็ไปก่อไฟเหมือนเดิมก็ของเพื่อนนี่แหละที่ไปในแก๊งนี่แหละ พอย้ายไปก็ไปชำแหละทีแรกก็จะต้มนะพอจะต้มปุ๊บมันก็ยุ่งกับไปหาเครื่องไงมันดึกอย่างเงี้ยจะไปหาเอาเครื่องปรุงตามบ้านก็กลัวพ่อกับแม่รู้ ว่าไปต้มไก่ ย้ายอยู่สามที่สุดท้ายไม่ได้กิน เอาไปย่างจากที่จะต้มหาเครื่องไม่ได้กลัวมันช้ากลัวเขาจับได้ก็เลยย้ายที่ไปอีกที่หนึ่งสุดท้ายสรุป
ย่างถ่าน โรยเกลือ ไม่ที่นี่ไม่ได้กิน โอ้ยคือนั่นแหละโทษของการกระทำผิดนะเห็นไหมแค่ไก่ตัวเดียวแทนที่จะเอากลับเข้าบ้านทำกินบ้านใครก็ได้ใช่ไหมแต่ถึงคนในบ้านไม่รู้ว่าเราขโมยมาใช่ไหมจะบอกว่าเอามาจากบ้านเพื่อนแล้วก็แล้วใช่ไหมแต่เรามันรู้เนี่ยว่าเรามีโทษอะว่าเราขโมยมามันมีโทษปกปิดนะไปอยู่ไหนมันก็มีแต่ความกังวล ความหวาดกลัว หวาดระแวงกลัวแต่เขาจะมาจับได้ มันเป็นอย่างนั้นเลยมันทุกข์อะเห็นไหมโอ้เราเห็นนะอันเนี้ยผลสุดท้าย ไม่ได้กินดี แทนที่จะต้มกินอยู่บ้านอร่อยๆแต่มันรู้ว่านั่นมันได้มาไม่บริสุทธิ์มันนี่แหละ เป็นเหมือนกันเนี่ยการทำผิดศีลมันเป็นอย่างนั้น ถึงไม่มีใครรู้เราก็รู้ เหมือนที่เขาถามการพูดโกหกเนี่ย ถึงแม้ไม่มีใครรู้ แต่เราเป็นผู้รู้เจตนาของเราเห็นไหมเพราะว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม ถ้าเรามีเจตนาโกหกเราก็เป็นทุกข์เพราะเราต้องคอยระวังระแวงกลัวเขาจับได้ แล้วถ้าเราโกหกจนเป็นนิสัยเนี่ยเห็นไหมถ้าเราได้โกหกครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีครั้งที่สองเพราะว่าคนโกหกเนี่ย มันต้องโกหกเรื่อยไป ไม่งั้นความจริงมันจะถูกเปิดเผยเห็นไหมมันชีวิตมันจะเป็นอยู่ในความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่งั้นทีนี้ก็กลายเป็นนิสัยเป็นสันดานไปเลยเห็นไหมไม่ถ้าได้โกหกครั้งหนึ่งแล้วมันก็ต้องโกหกครั้งที่สองเพื่อรักษาปกปิดความจริงไว้อย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นท่านก็เลยให้รักษาศีลให้เป็นปกติ เพื่อนี่แหละ เพื่อป้องถ้าเราโกหกเรื่อยไปก็เป็นทุกข์อยู่เรื่อยไปอ่ะโกหกหนึ่งครั้งเป็นทุกข์โกหกไปตลอดชีวิตก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดชีวิตอ่ะเห็นไหมก็เลยรักษาศีลให้พูดด้วยสัจจะคือความจริง ผิดถูกอะไรก็พูดด้วยความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่ต้องพูดให้ถูกการถูกเวลาด้วยนะถ้าพูดไม่ถูกการถูกเวลาก็อาจตายได้เหมือนกัน นี่แหละเห็นไหมมันต้องมีปัญญาในการพูดให้ถูกคนด้วยนะเห็นไหมเราต้องพูดแบบว่า บุคคลคนนั้นสามารถรับความจริงได้หรือเปล่า มันก็มีให้นั่นแหละ ให้พิจารณาตามสติปัญญาถ้าพูดกับคนที่เขาไม่สามารถรับความจริงได้ก็ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายก็จริงอยู่ แต่ผู้พูดอาจตายได้เหมือนกัน ใช่ไหมนนท์ตกลงจะให้เอายังไง ให้เรียนรู้การเวลาสถานที่บุคคล การเดินจงกรมเดินแกว่งแขนแบบปกติได้หรือเปล่าคะหรือต้องร่วมมือไว้อย่างด้วยกันคะ ถามว่ามันคือถ้าเราจะไปเดินแข่งแขนอย่างนั้นคือความมันถ้าในครูบาอาจารย์เขาว่ามันเป็นอิริยาบถที่ไม่สำรวม มันไม่เรียบร้อย แล้วความรู้มันจะแบบไม่มีฐานนะถ้าเดินแข่งแขนนะไหมเพราะแขนแข่งมันก็จะรู้ไปตามแขนตามอะไรมันจะรู้แบบ มันจะไม่ได้ตั้งอยู่ที่ฐาน คือมันต้องมีฐาน ถ้าจะเดินแข่งแขนธรรมดาใครๆเขาก็เดินได้เดินจงกรมเดินตามถนนก็เดินเล่นเดินอะไรก็เดินแต่ถ้าเราเดินจงกรมเนี่ยให้อยู่ในเอามือเพื่อว่าอย่างครูบาอาจารย์ท่านแนะก็ให้เอามือไว้ที่ด้านหน้าขวาซ้ายทับขวาขวาทับซ้าย ไม่ให้ไขว้หลังด้วยนะไม่ให้ไขว้หลังด้วยให้เดินด้วยอิริยาบถที่เรียบร้อยจดจ่อกำหนดสติรู้อยู่ณจุดใดจุดหนึ่งเห็นไหมถ้าเรากำหนดอยู่ที่เท้าซ้ายพุทขวาโทก็ให้มันมีแค่ซ้ายพุทขวาโทถ้าเราไปซ้ายพุทขวาโททั้งแก่งแผนด้วยมันไม่รู้จะวิ่งตามอะไรอ่ะความรู้มันจะคือมันไม่มีฐานที่ตั้งคือมันจะรู้เพราะว่าธรรมชาติของมันจะรู้ไป
อย่างนั้นเพราะว่าการฝึกเนี่ย กรรมฐานคือมันการฝึกกรรมฐานนี่นะมันเป็นการฝึกบังคับจิต ไม่ใช่ว่าให้ปล่อยจิตให้ไหลไปตามอะไรนะคือบังคับเบื้องต้นน่ะถ้าจะฝึกให้สติมีกำลังในการระลึกรู้มีฐานในการระลึกต้องบังคับให้รู้อยู่ที่ฐาน แล้วจุดใดจุดหนึ่งให้มันได้ให้มันรู้เด่นขึ้นมามันถึงจะเป็นกรรมฐานไม่งั้นก็เดินมั่วไปเรื่อยมันรู้ไปเรื่อย แล้วมันไม่เรียบร้อย มันไม่งามไม่สวยงามนั่นเอง อยู่กับลมก็ให้รู้อยู่กับลมอย่างนี้นะที่ใดที่หนึ่งมี ไม่ให้เอา คำถาม มือควยหลังด้วยนะไม่ให้เอามือควยหลังด้วยท่านให้เดินเอามือไว้ที่ด้านหน้าทอดสายตาก้มมองด้วยกิริยาที่สงบสำรวมเป็นการฝึกสำรวมกายวาจาใจสงบกายและใจถ้าเราเดินแกว่งแขนไปมาเนี่ยใจมันก็ไม่สงบไม่สำรวม แต่ก็ไม่รู้ว่าคือมันก็มีหลายๆอย่างนะบางทีครูบาอาจารย์ท่านแยบคาย การที่ไม่ให้เอามือไขว้หลังบางทีเวลาสะดุดมันจะได้มีมือค้ำอยู่ด้านหน้า ถ้าเอามือไขว้หลังค้ำไม่ทัน ก็อาจเป็นได้นะ มีคำถามเพิ่มไหม มีคำถามครับครูบาคะการนั่งสมาธิเดินจงกรมจำเป็นต้องทำจนเป็นนิสัยเลยใช่ไหมคะตอนนี้เหมือนโดนกิเลสหลอกว่าเรามาดูความรู้สึกตัวข้างในก็เหมือนปฏิบัติแล้ว เลยนั่งสมาธิเดินจงกรมน้อยลงเจ้าค่ะ ต้องทำให้เป็นนิสัยนะบางทีเรานั่นคือความประมาทนะคือถ้าเราทำความเพียรน้อยลง ความเพียรเนี่ย คือต้องทำให้ยิ่งเลยไม่มีถอยความเพียรเนี่ยทำเราเคยทำยังไงทำอย่างนั้นความเพียรเนี่ยนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยทำให้ยิ่งไปเลยถ้าเรานั่นก็จะถูกมันหลอกกันนะให้เราประมาทกับความเพียรเรามันก็เป็นการย่อหย่อนลง อย่างเราก็ทำทุกวันนะถ้าเราทำงานทำอะไรก็มาเราทุกวันเนี่ยตั้งแต่บวชจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเคยทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นเราเคยนอนเวลาไหนเราก็นอนเวลาเดิมนั่งสมาธิอย่างทุกวันนี้ก็นั่งทุกวันอย่างเงี้ยก็นั่งสมาธิทำทุกวัน คือถ้าเราคือมันถ้ามันติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ยมันไม่ทำไม่ได้คือทำจนตายเอาพูดง่ายๆไม่มีหรอกว่าพอแล้วไม่มี คือต้องทำถ้าหยุดความเพียรเมื่อไหร่นั่นแหละคือความประมาทต้องทำไปเรื่อยๆเนาะทำไป คือเวลาที่เราอยู่กลางวันในช่วงที่เราทำการทำงานอะไรให้เราอยู่กับอิริยาบถรู้สึกตัวนั่นแหละ แต่เวลาที่เราเลิกจากการงานมันก็ต้องมีในรูปแบบนี้สำคัญเห็นไหมคือมันทิ้งไม่ได้เราก็ต้องมานั่งภาวนามีอะไรก็พิจารณาใคร่ควรอะไรก็ต้องมีมันเป็นต้องเป็นการเชื่อมโยง ไม่ใช่ว่าเวลากลางวันเราไปหมายเอาด้วยว่าการทำในอะไรล่ะรู้สึกตัวระหว่างวันพอตกกลางคืนมานอนเลยอย่างนี้ มันก็เห็นไหมถ้ามันก็เหมือนรถอะถ้ากำลังของเรามันยังไม่ถึงขั้นที่ว่ามันเป็นไปเองเนี่ยถ้ามันยังไม่ถึงความตั้งมั่นเนี่ยมันก็เหมือนรถอะที่เราวิ่งในระยะทางเท่านี้
เราก็ต้องพักเติมน้ำมัน เห็นไหมก็ต้องเติมน้ำมันให้มันเด้ถ้าเราไม่เติมน้ำมันให้มันก็ไปไม่ถึงไหน น้ำมันหมดสุดท้ายน้ำมันหมดได้เข็น มื่นได้เข็นแล้วก็ทุกข์แล้วทีนี้ เหนื่อยละกว่าจะเข็นให้ไปเติมน้ำมันขึ้นมาใหม่อีกเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นคืออย่าประมาทนะให้เราทำไปไม่ได้เสียหายอะไรสร้างเหตุไป ถึงเรานั่งเนี่ยมันถึงมันจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรแต่ให้ทำไว้เป็นการสร้างเหตุไว้ ไม่ให้ประมาทในความเพียรเนี่ยนะวันนี้เราก็นั่งธรรมดานี่แหละอาจจะไม่ได้ทำแบบขับเคี่ยวเหมือนแต่ก่อนแต่เราก็ทำเพราะมันเป็นนิสัยเราเคยทำเราก็ทำมันนี้ไม่ได้ว่าโอ้ยวันนี้เหนื่อยไม่ทำแหละไม่ได้ไม่ว่าขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำอย่าประมาท อย่างนั้นเราเวลาที่พายุ มันโหมกระหน่ำมาเนี่ย ถ้าเราไม่มีเกาะ คือกำลังของสมาธิเนี่ย ความสงบเนี่ย ที่เป็นเกาะเป็นฐานเนี่ย เป็นที่ตั้งเนี่ย ไว้รองรับเนี่ยบางทีมันก็ไหวไปตามแรงลมนั้นได้เด้อารมณ์เห็นไหมถ้าเราสนุกจะใช้งานมันอย่างเดียวเนี่ย นั่งชาร์จพลังบ้างพักไม่ได้เอาอะไรแล้วแต่ทำ ไม่ทำเอาอะไรแต่ทำถ้ามันเป็นนิสัยแล้วมันไม่ทำไม่ได้นะมันเหมือนถ้ามันเหมือนเรากินข้าวไม่ได้กินน้ำนี่แหละในแต่ละวันถ้าเราไม่ได้ทำมันเหมือนขาดหายอะไรไปสักอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันอย่างเราเนี่ยเราจะเห็นตัวหนึ่งอย่างเราอยู่อย่างเงี้ยในเวลาเท่านี้มันง่วงเนี่ยคือเวลาถ้าเรารู้สึกว่าเราง่วงนอนเนี่ยถ้ายังไม่ถึง4 ทุ่มเราก็จะไม่นอน เราจะวางทุกสิ่งทุกอย่างไปนั่งสมาธิคือเราจะไม่ให้พวกนี้มันหลอกเราให้จมลงได้นะคือเรารู้ว่าเฮ้ยไอ้ก่อนหน้ามึงจะง่วงมึงนั่งเล่นอยู่เฉยๆพอมึงง่วงจะไปนอนอย่างนี้นะพอรู้ว่าง่วงปุ๊บเอาทำความเพียรเลยถึงเวลาค่อยนอนอย่างนี้นะอย่างน้อยให้ได้ทำไม่งั้นเมื่อจะคุ้นชินพอทำอะไรเพลินๆไปง่วงแล้วนอนง่วงแล้วนอนพอมีครั้งหนึ่งครั้งสองก็ทำมันจะติดเป็นนิสัยเลยทีนี้มันจะไม่สนใจในการทำความเพียรเลยเนี่ยเราเอาอย่างนี้นะเราก็เลยเป็นการรักษาเหตุให้คงที่ไว้เหมือนเดิมเห็นไหมเราจะไม่ให้อะไรลากไปเลยง่วงยิ่งเริ่มรู้สึกว่าง่วงแหละวางทุกสิ่งทุกอย่างเลยมาทำความเพียร นะแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้สนใจทำความเพียรนั่งเล่นอยู่เฉยๆพอง่วงแล้วมึงจะหาเหตุผลหาข้ออ้างไปนอนอย่างนี้นะเราเห็นมายาเหตุกิเลสของมันอยู่เด้มันต้องเอางั้นคือว่าทวนกระแสเห็นไหมทวนกระแสมัน ถึงเวลาสมควรก็ค่อยพักอย่าให้พวกนี้มาหลอกได้เป็นไงกี่นาทีแล้ว 49 เวลาเดินช้านะพูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ยยังไงคิดตั้นมีคำถามอีกไหม 2 คำถามไม่ใช่เหรอ มีคำถามเข้ามาไหมไหน ไม่มี ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามเราก็ไม่รู้สิศาสนาอื่นเราก็ไม่ได้สนใจ พุทธศาสนาพุทธศาสนาคริสต์แทนที่นักเรียนแล้วจะมาตอบคำถามเนาะมาถามได้ไงวะไม่ได้ไปเรียนด้วยนะรู้แค่พุทธคริสต์อิสลามนี่แหละรู้แค่3 อย่างนี่แหละ สักคำถามก็ได้นะ
มีไหมมีเข้ามาไหม ยังไม่มีครับ พูดไปตั้งเยอะไม่มีใครสงสัยอะไรเลยนะ แต่ทีเนี้ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับไปพักผ่อนเหมือนเดิมพอมาอีกวันหนึ่งเนี่ยกำลังจะพักละมันเหมือนมันเรียน มันเหมือนคล้ายๆมันติดอยู่ข้างในแล้วมันไม่เข้าใจแล้วทีเนี้ยมันก็เรียนชนิดที่เรียนแบบว่า มันยกตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเรามาเป็นตัวเราเอง อันนี้สิ่งว่ามีแต่สุดท้ายมันเห็นว่าปู่ย่าตายายเราก็หายขึ้นหมดอันนี้เขาเรียกว่าไม่มีในความรู้ที่มันรู้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็พอมันเรียนไปแล้วทีเนี้ยมันตีคู่มีก็ไม่มีตีคู่กัน มันเหมือนกลับไปกลับมากลับไปกลับมา สุดท้ายอ่ะตรงนั้นน่ะมันหายไปหมดเลยทั้งคู่มันก็เหลือแค่ศูนย์มันเหมือนตัวเลขที่แบบ มาเป็นพันแล้วก็มาดับลงศูนย์เลขศูนย์มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันไม่ได้รู้แค่นั้นเนี่ยมันมาม้วนใส่ตัวเองเรื่องอารมณ์ต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไปคู่เหมือนกันแล้วทีเนี้ยมันก็หายไปหมดสุดท้ายมันก็ไม่มี อันนี้เขาเรียกว่ามันเรียนเองหรือเปล่า ก็ก็ว่าอย่างนั้นก็ว่าได้ต้องเรียนเองคือมันเรียนการศึกษาธรรมะมันต้องเรียนทำคู่นั่นแหละเห็นคู่ขนานกันเห็นความมีกับความไม่มี เห็นความยึดมั่นถือมั่นในความมี แล้วก็เห็นความที่ว่าเราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นกับอะไรได้ คือความไม่มี คือไม่มีเฮ้ยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเป็นเราเลย สุดท้ายมันก็ทิ้งความเป็นเราเป็นศูนย์ แล้วทีเนี้ยชัดที่หนูเห็นได้ชัดมันเหมือนมีตัวนึงที่มันแยกมาเรียนพอเรียนเสร็จแล้วมันเหมือนมันไม่เห็นว่ามีตัวเราเลยที่แบบมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเหมือนมันเปรียบเทียบได้หลายอย่างมันเปรียบเทียบ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยกับคนไม่สวย มันเปรียบเทียบว่าสร้างเหตุมายังไงอะไรมันเรียนให้เห็นหมดเลยมันก็มีตัวหนึ่งที่ข้อสังเกตการเรียนของมันเสร็จสุดท้ายทุกอย่างที่มันเห็นมันเห็นจริงแต่ว่ามันก็ไม่จริงมันก็เหมือนหายไปหมดเลยกลับเข้าสู่เหมือนเดิมที่มันไม่มีก็มันเห็นจริงแต่มันก็ไม่จริงนั่นแหละถูกเพราะมันเห็นความจริงในสิ่งที่มันไม่จริง ในสิ่งที่มันหลงยึดมั่นถือมั่นว่าจริง แล้วก็เห็นว่ามันไม่จริง มันก็เลยไปเหตุนั้นทิ้งความเป็นเราออกไปเลยอ๋อแม้แต่เราก็ไม่มี เหมือนเราพิจารณาความตายนี่แหละมรณานุสติถ้าเราพิจารณาถ้าเรามองออกไปโอ้ไล่ไปหาทุกคนญาติพี่น้องปู่ย่าตายายเราอย่างเงี้ยมันก็ทวนไปนะเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดแก่เจ็บตายเห็นไหมด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นพอมันไล่ไปแล้วใจมันยอมรับมันเห็นความจริงตรงนั้นว่าคือเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นมันก็วางไปสุดท้ายมันก็ม้วนกลับเข้ามาหาตัวเองนี่แหละอ๋อแม้แต่เราเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันเห็นความเป็นอนิจจังเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละปุ๊บไม่มีแค่นั้นเองว่างครับความว่างเป็นศูนย์สุญญตาครับ ความรู้สึกมันได้ยินไหมแต่ว่าไม่รู้จักภาษาที่ตาเลยแต่ว่ามันเป็นสิ่งแต่ว่ามันความรู้สึกมันเข้าใจ เห็นความไม่มี เป็นธาตุธรรมชาติเกิดขึ้นตอนนี้ถ้าเห็นอย่างนั้นคือใจมันก็สามารถวางคลายจากการยึดถือไปได้ถ้าเห็นอย่างนั้นนะคือเพราะมันเห็นแล้วนี่ว่ามันไม่จริงแล้วมันจะยึดเอาอะไรใช่ไหม ใช่ แล้วก็สังเกตดูหลังจากนั้นมีการที่สังเกตดูตัวเองว่าเรายังหวงแหนอะไรไหมไม่ว่าตัวเราก็ตามอะไรก็ตามที่เราเห็นเวลาเพื่อนขออะไรมามันรู้สึกว่ามันให้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย มันเห็นว่ามันเป็นศูนย์มันก็เลยให้ไปอะไรในความเข้าใจแล้วเราให้ไปเขาก็ได้ใช้ประโยชน์ไปหลายอย่างเลยมันแปลกๆจริงเนี่ย ใช่ มันจะวางได้ง่ายวางมันจะค่อยๆมันจะเรียนรู้ไปตามเงื่อนลักษณะตามเรื่องราวเรียนรู้ในการวางคือความรู้มันจะคล่องตัวขึ้นคล่องตัวในการปล่อยวางอารมณ์เนี่ยได้เร็วขึ้นแล้วก็สังเกตวันนี้ก็เจอ
เจอเคสของตัวเองว่าอ่าในเงื่อนสมมตินะคะสังเกตดูว่าอันนี้เขาว่างอยู่ก็เขามาพอดีเขากำลังจะทำงานเขาแต่หนูก็เห็นเขามาแล้วเขาก็จะทำอยู่แล้ว อืม หนูก็ขอน้ำสักประมาณ6 แก้วอะไรเงี้ยพอเสร็จกลับมาเขาไม่ได้ทำให้หนูมาส่งน้ำเสร็จก็ไม่ได้ทำให้ มันไม่มีความรู้สึกอะไรมันกับมันเข้าใจก็เลยทำเองแบบไม่ได้มีผิดอะไรเลย แต่ว่ามันแปลกๆดีที่มันไม่รู้จะพูดยังไงมันแปลกดีอะ คือมันแปลกยังไงรู้ไหมมันแปลกตรงที่ มันไม่มีคำพูด ถ้าเห็นอย่างนี้นะคือคือมันเป็นความรู้อยู่ภายใน มันไม่สามารถอธิบายให้ผู้อื่นเห็นตามได้ก็มันเป็นปัจจตังมันรู้เฉพาะตน อันนี้เฉพาะตนแล้วก็เป็นความรู้แค่ว่า เป็นความพ้นไป ที่นี่คือรู้จากความพ้นไปภายในใจตน ความคล่องที่มันพ้นไป ความทุกข์ที่มันพ้นไปแค่นั้นเองเป็นความว่างเปล่าแค่นั้นเองคือนี่แหละ มันเลยแปลกไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันอันนี้ ถ้าเห็นอย่างนี้นะมันเพราะว่ามันรู้มันวางไปด้วยนะมันวางเรื่องราวนั้นไปด้วย ก็ค่อยพอสังเกตไปเรื่อย ก็ยังอยู่ในการเรียนเหมือนเดิม ๆสังเกตเลยมีคำถามอีกไหมไม่มีละกี่นาทีแล้ว